มีคนไข้เบาหวานสงสัยนะคะว่าพอคุณหมอบอกว่าคนไข้มีเบาหวานลงไตค่ะนั่นแปลว่าคนไข้เป็นไตเรื้อรังระยะที่เท่าไหร่แล้วเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้หมอจะตอบคำถามสำหรับคนไข้เบาหวานนะคะที่สงสัยว่าคุณหมอค่ะบอกว่าคนไข้มีเบาหวานลงไตแล้วเราดูยังไงนะคะว่าคนไข้มีเบาหวานลงไตแล้วค่ะโดยคนไข้เบาหวานค่ะหมอก็จะมีการแบ่งระยะของเบาหวานค่ะเหมือนไตเลยนะคะระยะที่1 2 3 4 5แบบนี้นะคะโดยถ้าเกิดเป็นระยะแรกๆของเบาหวานนะคะเช่นถ้าเกิดว่าเพิ่งจะเจอโรคนะคะเพิ่งจะเริ่มเป็นหรือว่าวินิจฉัยครั้งแรกค่ะช่วงนี้คนไข้จะยังมีความดันปกตินะคะแล้วก็ยังไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะอันนี้ก็คือถ้าเกิดตรวจปัสสาวะก็จะเจอไข่ขาวหรือว่าอัลบูมินหรือว่าโปรตีนในปัสสาวะน้อยกว่า30มิลลิกรัมต่อวันในเบาหวานระยะที่1อะค่ะช่วงนี้อาจจะมี GFR เพิ่มขึ้นจากเดิมจากที่มีเลือดไปเลี้ยงไตมากขึ้นถึง 20-50% ได้ทีเดียวในระยะเนี้ยเราก็ยังไม่ได้เรียกว่าคนไข้มีไตเรื้อรังนะคะระยะที่2ก็คือคนไข้เริ่มเป็นมาสักระยะหนึ่งนะคะ 2-5 ปีค่ะความดันก็จะยังปกติอยู่จะยังไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะแล้วก็ค่า GFR หรือว่าเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตนะคะก็จะกลับมาสู่ระดับปกติหรือว่าเพิ่มจากเดิมแค่เพียง 20% ระยะนี้เรายังไม่เรียกไตเรื้อรังเช่นกันนะคะส่วนระยะที่3ของเบาหวานนะคะอันนี้ก็คือคนไข้เป็นเบาหวานมาประมาณ 5-15 ปีค่ะกลุ่มนี้คนไข้จะเริ่มมีความดันสูงแล้วอันนี้ตรวจปัสสาวะค่ะจะเริ่มมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ 30-300 มิลลิกรัมต่อวันในระยะนี้ค่าการทำงานของไตยังปกติอยู่แต่ว่าในกลุ่มนี้ค่ะเนื่องจากว่ามีเรื่องของโปรตีนรั่วในปัสสาวะและถ้าเกิดมาตรวจซ้ำใน3 เดือนแล้วก็ยังคงมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะอันนี้ถ้าเกิดตามนิยามของไตเรื้อรังในคนไข้ที่เป็นเบาหวานลงไตระยะนี้หมอก็จะเรียกว่ามีไตเรื้อรังระยะที่1นะคะแต่นี้คนไข้ก็ยังไม่ต้องกังวลไปนะคะบางทีโปรตีนในปัสสาวะค่ะก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆที่ณตอนนั้นคนไข้ก็อาจจะยังไม่ได้มีเบาหวานลงไตได้นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดช่วงนั้นนะคะคนไข้ออกกำลังกายเยอะหรือว่ามีไข้หรือว่ามีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณหมอตรวจเจอว่าคนไข้มีโปรตีนในปัสสาวะแล้วเนี่ยหมอก็จะต้องดูก่อนว่ามันมีสาเหตุอื่นที่ทำให้คนไข้มีโปรตีนรั่วณช่วงนั้นหรือเปล่าเราก็จะนัดคนไข้มาตรวจซ้ำที่อีกประมาณสัก3 เดือนเป็นต้นนะคะหลังจากนั้นนะคะก็คือเป็นเบาหวานมา 10-20 ปีระยะนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีความดันโลหิตสูงแล้วนะคะแล้วก็จะมีอัลบูมินหรือว่าโปรตีนรั่วมากกว่าเดิมนะคะมากกว่า300มิลลิกรัมต่อวันอันนี้จะเห็นว่าจะเริ่มมีค่า GFR ที่น้อยลงกว่าเดิมแล้วโดยอันนี้จะน้อยลงกว่าเดิมค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะคะก็คือลดลง 12-15% ต่อปีทีเดียวยกตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดคนไข้เป็นเบาหวานระยะที่3แบบนี้นะคะก็คือเป็นไตเรื้อรังระยะที่1ระยะเนี้ยเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตอาจจะยังอยู่ในเกณฑ์ 100% ด้วยซ้ำไปมีแค่โปรตีนรั่วในปัสสาวะเท่านั้นเองแต่พอเป็นเบาหวานระยะที่4เริ่มมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะมากขึ้นก็จะเห็นว่าจากเปอร์เซ็นต์การทำงานเดิมของไตของเราที่ 100% นะคะในระยะนี้นะคะเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตของเราอะค่ะอาจจะลดถึง 12-15% ต่อปีได้เลยทีเดียวนะคะก็คือจะลดลงเร็วมากๆเลยนะคะพอลดลงอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนเมื่อไหร่ก็ตามเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตเหลือน้อยกว่า 15% อันเนี้ยก็จะเข้าสู่ไตระยะที่5สำหรับปัจจัยเสี่ยงของคนไข้เบาหวานนะคะเราจะดูว่าเรามีแนวโน้มว่าจะมีเบาหวานลงไตมากน้อยเท่าไหร่นะคะก็ดูจากข้อแรกนะคะถ้าเกิดว่าเราคุมน้ำตาลไม่ดีถ้าเราคุมความดันไม่ดีหรือว่าถ้าเรามีกรรมพันธุ์นะคะญาติสายตรงเป็นไตจากเบาหวานเช่นมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องที่เป็นสายตรงค่ะน้ำหนักมากเกินไปนะคะอันนี้ก็จะดูจาก BMI จากเส้นรอบเอวค่ะแล้วก็ถ้าสูบบุหรี่นะคะอันนี้ก็แนะนำให้คนไข้เลี่ยงเลยค่ะในการที่หมอจะดูว่าคนไข้เบาหวานค่ะมีเบาหวานลงไตหรือยังหมอก็ดูจาก2ข้อดังนี้นะคะ1ก็คือถ้าเกิดตรวจปัสสาวะแล้วค่ะเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะมากนะคะก็คือมากกว่า300มิลลิกรัมต่อกรัมของครีเอตินีนข้อ
ข้อ2ก็คือถ้าเกิดเจอโปรตีนร่วมในปัสสาวะค่ะ 30-300 มิลลิกรัมต่อกรัมของครีเอตินินอันเนี้ยโปรตีนยังไม่เยอะนะคะจะต้องเจอ1ใน2ข้อต่อไปนี้ด้วยก็คือเจอเบาหวานขึ้นตาแล้วหรือว่าคนไข้เป็นเบาหวานมากกว่า10ปีขึ้นไปการที่คนไข้เบาหวานค่ะตรวจเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะไม่ได้แปลความว่าคนไข้คนนั้นมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะจากสาเหตุจากเบาหวานลงไตอย่างเดียวนะคะอาจจะมีสาเหตุอย่างอื่นอีกอย่างเช่นว่าถ้าเกิดหมอตรวจปัสสาวะค่ะเจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะแต่ว่าเจอตะกอนต่างๆของในปัสสาวะที่ลักษณะเข้าได้กับสาเหตุอย่างอื่นๆอย่างเงี้ยคนไข้อาจจะไม่ได้เป็นเบาหวานลงไตนะคะหรือว่าถ้าเกิดตามระยะการดำเนินโรคของเบาหวานค่ะเปอร์เซ็นต์ค่าการทำงานของไตควรจะลดลงแค่นี้แต่ว่าถ้าเกิดตรวจค่าการทำงานของไตของคนไข้ปรากฏว่าลดลงมากกว่านี้หมอก็จำเป็นจะต้องหาสาเหตุนะคะว่าอาจจะมีสาเหตุอื่นที่ทำให้ค่าการทำงานไตของคนไข้เราลดลงกว่าที่ควรหรือเปล่านะคะโดยหมอก็แนะนำว่าคนไข้ไม่ควรจะแปลผลทั้งเลือดแล้วก็ปัสสาวะเองนะคะควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอค่ะแต่หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ